ใส่ตัวอ่อนไปแล้วตรวจพบว่ามีการฝังตัวแล้วก็ตั้งครรภ์อ่อนๆแล้วแต่ในระหว่างนั้นมีเลือดออกทางช่องคลอดภาวะแบบนี้เสี่ยงต่อเรื่องที่ลูกจะหยุดโตหรือหลุดมากน้อยแค่ไหนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเดี๋ยวมาพบกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมหมอเหมานายแพทย์กิตวีรัตนวัฒนศิลป์จากสมาย IVF คลินิกนะครับอาการเลือดออกทางช่องคลอดในระหว่างที่มีการตั้งครรภ์หรือมีการฝังตัวอยู่แล้วนั้นเราเรียกว่าภาวะการแท้งคุกคามนะครับภาวะนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยพบได้ในช่วง3เดือนแรกของการตั้งครรภ์ซึ่งเจอได้ถึง 20-30% เลยนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดอาการขึ้นแล้วไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแท้งจริงเสมอไปนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องมาแบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มคนไข้ที่ทำเด็กหลอดแก้วแล้วมีการตรวจคัดกรองโครโมโซมของตัวอ่อนก่อนการใส่ยืนยันว่าน้องโครโมโซมปกติถ้าเกิดมีเรื่องเลือดออกในระหว่างนี้โอกาสการที่จะแท้งจริงมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับอาจจะเป็นแค่น้อยกว่า 1% สาเหตุเรื่องที่อาจจะมีเรื่องเลือดออกในกลุ่มนี้อาจจะมาจากสาเหตุอื่นๆเช่นฮอร์โมนตกลืมใช้ยามีการอักเสบในตัวช่องคลอดหรือโพรงมดลูกส่วนใหญ่มักจะติดตามอาการไปแล้วก็อาการก็จะหายไปถ้าเรารักษาสาเหตุปลายเหตุนั้นได้นะครับก็น้องก็จะปลอดภัยแล้วก็คลอดแข็งแรงส่วนกลุ่มที่2เนี่ยครับเป็นกลุ่มที่น่าห่วงหรือน่ากังวลเพราะว่าเป็นกลุ่มคนไข้ที่ใส่ตัวอ่อนที่ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองโครโมโซมซึ่งมันมีโอกาสการแท้งจริงเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับคุณแม่ในแต่ละท่านที่เข้าไปทำในช่วงอายุนั้นๆถ้าเป็นคุณแม่ที่อายุมากโอกาสที่จะเจอตัวอ่อนผิดปกติจริงๆก็จะสูงซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะประมาณ1ใน3ของคนไข้ที่ไม่ได้ตรวจคัดกรองโครโมโซมอาจจะหลุดจริงได้นะครับเมื่อเจอภาวะเลือดออกทางช่องคลอดอย่างแรกก็คือขอให้ทุกท่านรวบรวมสติอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปเกินกว่าเหตุนะครับอันที่2แนะนำว่าให้เก็บหลักฐานเพื่อที่จะดูถึงความรุนแรงในครั้งนั้นๆยกตัวอย่างเช่นเอามือถือมาถ่ายภาพหรือบันทึกภาพเก็บหลักฐานผ้าอนามัยชุดชั้นในรวบรวมมาให้เพื่อที่จะดูถึงความรุนแรงในภาวะในรอบนั้นอันต่อมาก็คือควรจะติดต่อคลินิกหรือแพทย์ที่ดูแลหรือทีมที่ดูแลรักษาเขาจะทราบปัญหาแล้วก็เข้าไปตรวจติดตามนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในคนไข้ที่ทำเด็กหลอดแก้วส่วนใหญ่มักจะใช้ยาสอดฮอร์โมนพยุงการตั้งครรภ์อยู่พอมีภาวะเลือดออกบางท่านก็จะกลัวหรือกังวลที่จะสอดยาเพราะว่ากังวลว่าการสอดยานั้นจะทำให้เลือดออกมากขึ้นแต่ว่าอันนี้สำคัญมากๆว่าคุณแม่เวลามีอาการเลือดออกจำเป็นต้องสอดยานอกจากจะเป็นยาสอดยากินอันนี้ห้ามหยุดยาโดยเด็ดขาดนะครับต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็รีบเข้าไปพบคุณหมอหรือว่าทีมการรักษาเมื่อเกิดภาวะเลือดออกเกิดขึ้นควรจะลดกิจกรรมที่มีความรุนแรงหรือการทำงานหนักๆเช่นยกของหนักออกกำลังกายหนักงดการมีเพศสัมพันธ์สรุปภาวะแท้งคุกคามเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากเลยนะครับแต่ว่าหากเราเป็นกลุ่มที่ทำเด็กหลอดแก้วแล้วทำการตรวจคัดกรองโครโมโซมแล้วก็เป็นภาวะที่น่ากังวลแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่เรื่องของแท้งจริงแนะนำว่าเข้ามาพบแพทย์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสาเหตุเฉพาะหน้าแล้วปัญหาเหล่านี้ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม